ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงประชาชนเสียงที่สะท้อนความคิดเห็นของประชาชนนะครับกับผมอนุรักษ์พุ่มพวงแล้วครับวันนี้ทีมงานของเราลงพื้นที่ในพื้นที่เขตบางนาครับเพื่อมาพูดคุยกับอดีตผู้สมัครสกอดีตผู้สมัครสขและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตอนนี้ทุกท่านนั่งอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านครับทุกท่านครับต้องถามทุกท่านแบบนี้ครับว่าณวันนี้เองภาครัฐออกมาพูดเรื่องของการปรองดองอยากให้การปรองดองมันเดินหน้าไปได้คนในประเทศสามารถมองหน้าเข้าหากันได้แต่การปรองดองจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ปัญหาปากท้องเป็นสิ่งสำคัญปัญหาปากท้องถ้าปากท้องเราอิ่มเราก็จะมองเห็นภาพรวมของประเทศต้องถามท่านแบบนี้ครับว่าเรื่องของปากท้องในพื้นที่เขตบางนาเป็นยังไงบ้างครับแต่ก่อนอื่นท่านแนะนำตัวก่อนเลยครับท่านครับครับสวัสดีครับผมกวีวงศ์อยู่วิจิตรครับอดีตผู้สมัครสกของพรรคเพื่อไทยเขตบางนาครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวันนี้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนเราจะบอกว่าเริ่มต้นว่าไม่ดีเลยมันคงเป็นไปไม่ได้มันจะต้องดูมาจากพื้นฐานของหลายๆอย่างรวมกันนั่นก็คือวันนี้ครับสภาวะเศรษฐกิจมันเกิดจากปัญหาที่มันมีอยู่ภายในประเทศมองว่ามันเกิดจากอะไรก่อนครับผมเรามองว่ามันเกิดจากอะไรนั่นก็คือการที่เราไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติที่เขาจะมาลงทุนจะมาทำอะไรให้มันก็ทำให้เรารู้ว่าเศรษฐกิจต่างชาติเขาไม่มาลงทุนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแปลว่าท่านมองภาพรวมของประเทศก่อนใช่ครับค่อยๆมาดูกลุ่มย่อยใช่ครับนานาชาติมีผลกับเรามีผลมากเพราะวันนี้เราไม่ได้รับการยอมรับเนี่ยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดรอปลงปัจจุบันเนี่ยเราดูจากการขายของพ่อค้าแม่ค้าประชาชนในพื้นที่เนี่ยเราเห็นผมทำร้านอาหารอยู่เนี่ยผมรู้เลยว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ยเราไปซื้อของเนี่ยเขาบ่นว่าขายของไม่ได้ขายของไม่ดีเพราะอะไรครับเพราะคนกำลังรายได้หลักของคนเนี่ยมันน้อยแล้วขายของกินเรารู้เราขายของกินเรารู้เลยครับว่ามันรายได้หลักของคนเนี่ยมันน้อยลงกำลังซื้อเขาเรียกมันก็เลยถดถอยไม่กล้าใช้เงินเก็บไว้ครับผมคือมันได้น้อยก็ต้องกินแต่น้อยซื้อแต่น้อยได้รายได้มันน้อยลงก็ต้องกินน้อยลงใช้น้อยลงต้องประหยัดตัวเองต้องรัดกระเป๋าตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าในยุคเศรษฐกิจดีรายได้ดีก็กินซื้อเยอะขึ้นกินเยอะขึ้นก็ทำได้กินดีขึ้นใช่ไหมครับกับข้าว2 อย่างได้ซื้อ3 อย่างได้เดี๋ยวนี้เหรอกับอย่างหนึ่งกินเช้ากินกลางวันบางทีกิน2 มื้อใช่ไหมครับเพราะว่ามันเกิดจากปัญหาที่เรารู้กันอยู่แต่ผมไม่พูดนะครับว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรแต่เราต้องบอกว่าเรารู้เลยว่ามันเป็นอย่างนี้เราจะถามว่าแล้วมันจะดีขึ้นไหมผมว่ายากนับวันยิ่งแย่ลงคนขายของในพื้นที่เขตบางนาคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างในพื้นที่เขตบางนาทุกคนรู้นะทุกคนรู้เลยว่าสภาพตัวเองเป็นยังไงลองไปดูคนที่ได้เงินต้องเพิ่มความขยันให้กับตัวเองมอเตอร์ไซค์ก็ต้องขับมากขึ้นแต่ก่อนใช้เวลา8 ชั่วโมงหาได้500เดี๋ยวนี้ต้องใช้เวลา10 ชั่วโมง12 ชั่วโมงถึงจะได้400อย่างเงี้ยและหาไม่ได้เท่าเก่าคนต้องประหยัดขึ้นคนแทนที่จะแต่ก่อนเนี่ยครึ่งกิโลเดินนั่งมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ครึ่งกิโลเดินนะครับยอมเดิน10 บาทมีค่าการทานอาหารของเราทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เลือกทานนะร้านไหนที่อร่อยแต่แพงก็เอาไว้ก่อนนานๆทีเดือนละครั้งทีครับผมแต่ถ้าเกิดร้านไหนที่พอทานได้อาหารตามสั่งสบายๆก็จะทานกันได้เรื่อยๆนี่ผมมองว่าตอนนี้ทุกอย่างไม่ต้องมองอะไรแล้วครับผมเป็นไวยาวัจกรของวัดเนี่ยนะครับผมรายได้ของวัดยังลดลงดูจากอะไรครับดูจากคนมาทำบุญนะครับรายเดือนที่เราเปิดตู้บริจาคเนี่ยมันหายไปครับผมมันถดถอยไปเพราะว่ากำลังการทำบุญของคนก็น้อยลงแต่ก่อนยังมีแบงค์100นะครับเดี๋ยวนี้เปิดตู้มามีแต่แบงค์20กับเหรียญ10 เหรียญบาทมันเปลี่ยนไปนะแล้วจะบอกเพราะรายได้มันถดถอยเงินทำบุญก็อยากทำบุญนะแต่ฉันให้เท่าเก่าไม่ได้ครับผมแต่คนอยากทำบุญเดี๋ยวนี้คนอยากจะมาสวดมนต์มากกว่าที่จะมาใส่ตู้บริจาค
มันเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเข้ามาก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟวัด100ชำระหนี้ ชำระหนี้สงฆ์100ชำระหนี้100เดี๋ยวนี้อาจจะแบบ เดี๋ยวนี้เข้ามาตู้เดียวแล้วกันเดี๋ยวนี้วัดต้องมีเจ้าหน้าที่คอยให้แลกแบงค์ครับผมจากแบงค์100เป็นแบงค์20ไม่งั้นก็ไม่กล้าใส่ไม่งั้นคนไม่ใส่จะใส่3ตู้300ก็ใส่3ตู้60แล้วก็เปลี่ยนไปกำลังมันเหมือนเปลี่ยนไปถ้าใครบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจดีผมว่ามันดีเฉพาะกลุ่มที่เขาอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าลำพังปากท้องของพี่น้องประชาชนคนลากหญ้านี่นะผมว่าเขาไม่ได้ดีเลยแล้วพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาพูดคุยเรื่องนี้กับท่านบ้างไหมครับพูดตลอดพูดเรื่องพวกนี้ตลอดเวลามาเล่าให้ฟังตลอดเวลาผมถามกลุ่มของพวกเราเนี่ยครับผมบางคนก็มาเนี่ยมาเจอหน้าพี่ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เบิร์ดมันเป็นอย่างนี้ป้ารู้สึกว่ามันแย่ด้วยมันเป็นอะไรอาการอย่างนี้ครับจะมาเล่าเหตุการณ์แบบนี้ให้ฟังเราก็จะรู้ตลาดไหนคนน้อยตลาดนัดไหนอะไรแล้วมันก็เป็นแบบนี้มันเริ่มน้อยลงใช่ครับคนขายเยอะขึ้นด้วยตามใช่ครับแต่คนซื้อน้อยลงใช่ครับตลาดนัดเนี่ยเดี๋ยวนี้นะในพื้นที่บางนาเนี่ยมีพ่อค้าบางจุดพ่อค้ามากกว่าคนซื้อเพราะคนตกงานไม่รู้ทำอะไรขายของคนไปขายของพอไปขายของแล้วนึกว่ามันจะดีขึ้นมันก็ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ากำลังซื้อของคนมันไม่มีหายากเงินมันหายากขึ้นผมเองเนี่ยผมทำธุรกิจเนี่ยผมบอกเลยว่าผมยังคุยกับลูกน้องทีมงานผมว่าผมทำอาชีพรับเหมาเนี่ยเดือนที่ผ่านมาทั้งเดือนผมมีงานเข้ามางานเดียวทั้งเดือน1งานแล้วก็ไม่มีงานไม่มีลูกค้าติดต่อเลยทั้งเดือนเนี่ยผมยังบอกว่าเดือนหน้าลูกน้องผมจะเอาอะไรกินก็ต้องเอาเงินที่เก็บออมรอมริบเนี่ยเอามาจ่ายลูกน้องเพื่อที่จะเลี้ยงประคองตัวเองโอ้ยมันเป็นอย่างนี้แทบทุกธุรกิจใช่ไหมครับผมมองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเจ้าของธุรกิจรายย่อยๆเนี่ยเริ่มอยู่ไม่ไหวรายเล็กๆอย่างพวกเราอย่างเงี้ยลำบากแต่ถ้าบอกว่าจะเป็นรายใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาอาจจะมั่นคงแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขามั่นคงยังไงแปลว่ามุมมองของท่านตอนนี้เศรษฐกิจมันดิ่งลงไปเรื่อยๆและมันไม่มีแนวโน้มผมขออนุญาตใช้คำว่ามันไม่มีแนวโน้มที่จะขึ้นเลยมองไม่เห็นทางถ้าไม่รีบเปลี่ยนมองไม่เห็นทางที่มันจะดีขึ้นอ่ะแต่ว่าภาพรวมโดยสรุปภาพรวมในพื้นที่บางนาไม่ต้องพูดถึงทางประเทศในบางนาแย่ลงไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าพ่อค้าวินมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างมันเริ่มดรอปลงครับเดี๋ยวนี้คนทานอาหารมื้อหนึ่งเนี่ยผมว่าถ้าเขาใช้เงินเกิน100เนี่ยก็ถือว่าเยอะเขาใช้เยอะแล้วเขาจะทานกันเนี่ยจะใช้เงินกันใน1มื้อเนี่ยผมว่าไม่เกิน 4-50 บาทก็ถือว่าพอแล้วแต่สมัยก่อนคนจะใช้เงินกัน100ได้นะมื้อละ100เป็น100ได้คุณไม่ต้องดูอะไรดูร้านสะดวกซื้อทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็คนก็น้อยลงในพื้นที่บางนาคุณผู้ชมครับก็ผมไปสัมภาษณ์มาเริ่มหลายพื้นที่ในพื้นที่กรุงเทพก็ยังไม่มีพื้นที่ไหนบอกว่าพื้นที่ฉันดีเลยตอนนี้กำลังแย่หมดกำลังดาวลงหมดบางนาเองก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นผมมองนะอันนี้ในส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นอย่างนั้นอาจจะไม่ครอบคลุมทั้ง 100% แต่ผมเชื่อว่าเกิน 60-70% ที่มีคนมีความรู้สึกแบบไม่เพราะท่านก็อยู่ในพื้นที่ตลอดท่านเห็นวิถีชีวิตตลอดเราเห็นเลยว่ามันจะเป็นยังไงมันเปลี่ยนแปลงยังไงเราไปเดินซื้อของเนี่ยไปซื้อของในตลาดเรารู้เลยว่าเขาก็มาเล่าให้เราฟังเมื่อไหร่จะเลือกตั้งสักทีพูดทำนองเงี้ยไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะมันน่าจะดีขึ้นถ้าเกิดเลือกตั้งแล้วมันน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็พูดเต็มที่ก็คือให้กำลังใจเขาว่าทนนะสู้กันต่อไปสู้อดทนไปก่อนเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นคุณอนุรักษ์ในบางนาเนี่ยตลาดบางตลาดเนี่ยนะพอหลังเที่ยงไปแล้วเนี่ยไม่มีคนเดินไปจับจ่ายใช้สอยแล้วนะตลาดวายแล้วซึ่งเมื่อก่อนไม่ใช่แต่ก่อนนี่ขายถึงเย็นเดี๋ยวนี้พอหลังเที่ยงไปแล้วนี่นะเหมือนกับมันปิดไปโดยปริยายนะไม่มีคนกลายเป็นว่าพ่อค้าแม่ค้าเวลาซื้อของมาก็จะซื้อไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วซื้อมาตุนไว้ไม่เยอะแล้วพอเก็บไว้เยอะเดี๋ยวของก็เสียมันระบบการจับจ่ายใช้สอยมันก็กระทบไปหมดนะครับพ่อค้าซื้อน้อยคนขายก็ได้เงินน้อยทุกอย่างมันลดลงไปมันกระทบทุกธุรกิจมันกระทบกันหมดแล้วมันสุดท้ายมันลงไปที่รากหญ้าล้วนๆเลยใช่ครับคนที่เดือดร้อนที่สุดคือพี่น้องประชาชนคนรากหญ้าของพวกเราเนี่ย
โอ้โห ที่มันจะต้องได้รับผลกระทบจริง ครับท่านครับโอ้โห ครับ จบได้ดีครับท่านต่อไปครับท่านครับแนะนำตัวเลยครับท่านครับ ผมสุรวุฒิเย็นนัสานะครับ ครับ อดีตสขเขตบางนาพรรคเพื่อไทยครับ ครับผมสขครับเป็นยังไงบ้างครับสขครับในพื้นที่ช่วงนี้ โอ้ยเลยสขบอกโอ้ยโอ้ย เนื่องจากว่า ผมจะไปที่ไหน เมื่อเราเคยพบปะประชาชนอย่างนี้ยนะครับ ครับ ครับเขาก็จะบ่น อ่า คือทุกคนอยู่ในสภาพที่เรียกว่าไม่รู้จะทำยังไง กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ใช่ครับเขาก็ได้แต่บ่นกันผมไปทุกที่ก็ได้แต่บ่นเราก็สังเกตดูจากในภาพส่วนรวมนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมชาวบ้านเราอยู่ทุกวันนี้ทำไมใช้ชีวิตอยู่กันแบบว่า มันพูดง่ายๆเลยว่าลำบากขึ้นนะอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่เมื่อก่อนนานมาแล้ว เราไม่เคยเห็นภาพนี้มันเกิดขึ้นมา ครับ นะฮะชาวบ้านทุกคนต้องเริ่มประหยัดนะฮะเมื่อเขามาปรึกษาผมอย่างเงี้ยผมบอกอดทนหน่อยนะแล้วสักวันหนึ่งมันก็คงจะดีขึ้น สักวันหนึ่ง สักวันหนึ่ง อย่างที่ท่านสกบอกต้องรอก่อนตอนนี้มองไม่เห็น ใช่ครับใช่ครับ หนทางที่เราจะมองดูให้มันสักวันหนึ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมว่ามันคงจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆอะ ครับ นะถ้าเผื่อยังในสภาพที่เรายังเห็นอยู่ทุกวันนี้ นะครับ ครับผมได้ครับขอบพระคุณครับครับ ท่านต่อไปเลยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ดิฉันนายนาสิทธิเดชนะคะ จ้า อยู่บางนานี่เองค่ะ จ้าชุดสวยจังเลย อ จ้า ดีต คุณพี่ ค่ะ ชุดสวย ค่ะขอบคุณค่ะ การเงินเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยดีนะลูก เพราะว่าค้าขายก็ไม่ดีกันแล้วก็ของก็แพง จ้า ค่ะ แล้วก็ต้องประหยัดกันหน่อยละค่ะ จ้าคุณแม่ประหยัดไหมจ้า ประหยัดเหมือนกันค่ะ อ่า แต่ชอบซื้อทาน เพราะเราอายุมากแล้ว ต้องกินของดี ใช่ ต้องกิน ผลไม้ดีๆ อย่างเงี้ย แต่จากวันละ1,000คุณ ค่ะ แม่ก็เหลือใช้วันละ500เนาะ ค่ะ นี่เราเป็นสารทานเราไม่โกหกนะ จ้ะวันเท่าไหร่จ้ะ วันมากกว่าอีก ชอบทานนะชอบทาน ตามใจฉัน ตามใจฉันแต่ลดหน่อย เพราะว่าอายุมากแล้ว แต่ก็ ค่ะ ต้องเบาหน่อยไง ค่ะ จ้า เท่านั้นนะลูกนะ ได้ อย่าพูด ครับ มาก ได้จ้า พูด เดี๋ยว มาก มันเผลอใจไป มัน เผ จะ ลอใจ ใช่แล้วจะไปคุยกันจะไปกันทั้งกระบี่เนาะ ค่ะ เชิญค่ะ เชิญครับผม เดี๋ยวเผลอใจ ครับ สวัสดีครับผมวีระภูมิศรีสวัสดิ์อดีตผู้สมัครสขเขตบางนา ครับผม ซึ่งเป็นทีมงานของคุณกวีวงศ์อยู่วิจิตรนะครับ กับ ก็ถ้าให้แสดงความคิดเห็นเรื่องเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ กับ ในเขตบางนาเนี่ยก็มองว่าโคตรแย่เลย เออ ต้องไม่สุภาพนะบอกโคตรแย่เลย ชอบครับ คือเศรษฐกิจอย่างนี้ผมเคยมีบริษัทรับเหมางานเป็นซับคอนแทคจากบริษัทระดับชาตินะ กับ แต่ทุกวันนี้ผมปิดบริษัท เนื่องจากว่า อ้าว เศรษฐกิจแย่ครับ กับ ไม่มีการจ้างงานไม่มีทำงานก็เหมือนกับว่าไม่ได้ตามเป้าอะครับ เช่นว่างานแต่ที่จะได้สักล้านนี่ก็อาจจะเหลือ500,000-600,000ซึ่งมันไม่คุ้มทุน ลักษณะอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยแย่มากนะครับ กับ โดยเฉพาะพื้นที่บางนาเนี่ยคือผมถ้าไปตัดผมก็จะคุยกับช่างตัดผมนั่งแท็กซี่ก็จะคุยกับแท็กซี่ ไปตลาดก็คุยกับแม่ค้าโดยภาพรวมแล้วแย่มากที่สุดในรอบ2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เนื่องจากว่ารัฐบาลนี้ผมขอโทษนะ คือพูดจากใจจริงว่าไม่มี policy ที่ชัดเจนแน่นอนนะครับทำให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยหรือต่างประเทศก็ไม่เข้ามาลงทุน เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเพราะระบบบ้านเรามันเป็นตอนนี้ก็ทราบว่าเป็นวิธีพิเศษ กับ นะครับผมคิดว่าถ้าตราบใดที่ยังเป็นอยู่อย่างนี้ เศรษฐกิจก็จะซึมลึกและยาวอย่างนี้ตลอดไป ผมชอบคำนี้ซึมลึกด้วยระบบมันเป็นระบบแบบนี้ด้วย ถูกต้องครับผม มันต้องแก้ที่ระบบแต่ระบบยังเป็นแบบนี้มันแก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ครับไม่ว่าให้ทำยังไงก็แก้ไม่ได้ครับนะครับ เพราะว่ายังไม่ถูกจุดไม่ตรงจุดนะครับ โอ้พี่ผมพูดดี ครับ พี่ ผมเองจบการศึกษาปริญญาโท ครับ จากสแตมฟอร์ดนะครับ ครับ ผมแนะนำว่า ผมก็มองโดยภาพรวมว่าถ้าทำอยู่อย่างนี้ ก็พี่น้องประชาชนระดับกลางถึงระดับรากหญ้านี่ก็จะแย่นะครับ ส่วนบนอาจจะมีดีนิดหน่อยนะ ยังพออยู่ได้ ยังพออยู่ได้ แต่มันก็แค่หัวพีระมิดมันนิดเดียว ถูกต้องครับเป็นยอดพีระมิด เออ ซึ่งนิดเดียวเอง ฐานจริง ๆ แล้วระดับล่างกับระดับกลางเท่านั้นที่เป็นตัวชีวิต ตอนนี้ล่างเนี่ยเริ่มจะไปหมดแล้ว ครับ กลางเนี่ยสั่นแล้วนะครับ นี่มันบ่งบอกให้เห็นว่าที่แล้วมา
ผิดพลาดการบริหารจัดการผิดพลาด ครับ ในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย ครับ นะครับ มองไม่เห็นทาง ไม่เห็นผมดูแล้วไม่เห็นปลายอุโมงค์เลย ว่าจะมีแสงสว่างวันไหน โอ้โห นะครับ ชอบครับผม ครับ มันก็คำไปพี่ ครับ คำไปก่อนครับไปก่อน ครับตัวนี้ต้องตาบอดหูหนวกไปก่อนนะครับ ต้องยอมไปก่อน ต้องยอมก่อน ครับไม่งั้นเราจะไปกันหมดครับพี่ครับ ครับผมขอบคุณมากเลยครับ ขอบพระคุณครับผม เน้นครับผม เป็นห่วงทุกท่านครับผม สวัสดีครับ ผมบุญยืนทองเกลี้ยงทีมงานคุณกวีวงศ์อยู่วิจิตร ครับผม หรือว่าชื่อเล่นคุณเบิร์ดครับ ครับ เรื่องเศรษฐกิจตอนนี้ครับมันก็แย่ เพราะว่าผมได้ถามชาวบ้านแถวในชุมชนผมอะครับ ครับ การค้าขายทุกอย่างตอนนี้ แย่หมด เริ่มแย่และกู้หนี้สินมาเยอะมาก อ่า บางคนต้องหลบเจ้าหนี้ปิดบ้านปิดช่อง เวลาเจ้าหนี้เขามา มีครับน่าสงสารมาก เป็นจำนวนเยอะมากตอนนี้ แปลว่านี่ แล้วก็ ระบบเริ่มมีแล้วดิพี่ เริ่มมีเยอะครับเริ่มมีเยอะช่วง 3-4 ปีมาเนี้ย เพราะเงินมันไม่พอ 3 ปีา ใช้ เนี้ย อ่ะ ไม่พอครับ คือเขากินไม่ใช่เขาไม่ประหยัดนะเขาประหยัด ประหยัดแล้ว ครับประหยัดแล้ว บางคนทำโอทีแต่เงินก็ยังไม่พอใช้ จ่ายลูกเข้าเรียน ครับ อีกเปิดเทอม เนี่ อี ย ก ผมถามวินมอไซค์เนี่ยเขาทำงานบริษัทด้วย ครับ และเขาก็ต้องมาวิ่งวินด้วย เออ คือเงินไม่พอใช้ในครัวเรือนน่าสงสารมาก ครับ แล้วผมก็ไปถามนักเรียนห้องหนึ่งเขาบอกว่าที่โรงเรียนศรีรัตนาธร ครับ คนนั้นน่ะไม่มีตังค์กินข้าวตอนเที่ยง อืม พอเวลาพักเที่ยงปุ๊บเขาจะหนีเข้าไปห้องน้ำแล้วพอ หมดเวลา หมดเวลาพักเที่ยงเขาก็ออกมาเรียนหนังสือต่อบางคนก็เดินมาเรียนหนังสือ พ่อแม่ไม่มีเงินให้เนี่ยในซอยเหมือนกันวินมอเตอร์ไซค์แย่มาก เพราะว่าคนมันเดินกิโลหนึ่งกว่าๆนี่เขาเดินแล้ว กิโลกว่าก็เดิน ก็เพราะว่าเงินไม่พอใช้เขาต้องเซฟประหยัดตัวเองไว้ ครับ แล้วตอนนี้รถเมล์ท่านไปสังเกตดูได้เลยครับ ครับ แน่นยิ่งเหมือนกับปลากระป๋องเลย ครับนี่ เพราะอะไรครับ อืม วิกฤตดีไหมครับ อย่างนี้ เออ จะถามทุกคนวิกฤตดีไหมครับ เศรษฐกิจดีไหมครับ แล้วดูดิหนังสือพิมพ์ ครับ เนชั่น ใจเย็นๆครับท่าน ราย ค สั รับ ปดาห์ ครับผม ปิดตัวลงแล้ว อืม เห็นไหมดีไหมครับอย่างนี้ พวกสื่อสารมวลชนนี่ตามหลักมันต้องรุ่งไปเรื่อย แต่นี่ไม่ ๆไม่มี คนซื้อไม่มี ไทยรัฐเต็มเลยครับทุกวันนี้ไปวางไว้ ไม่มีคนซื้อแล้ว ครับ ประหยัดดูใน ประหยัด โทรศัพท์ ดูในโทรศัพท์ดีกว่า ใช่โทรศัพท์ดีกว่า ดูในเฟซดีกว่า พี่ ครับ มองมอง มัน ไกล ประหยัด มองจาก ร ร ถ ถเมย์ง่ายๆอย่างเงี้ยเต็มไหมเต็มทุกคัน แล้วดูไลน์จากเพื่อนครับ ส่งกิฟต์มาให้ คลิปอะไรครับท่านครับ อ่ะคลิปข่าวสาร อ๋อ ครับ ครับ คลิป ผม ข่าวสาร ครับ เกี่ ผ ยวกั ม บความรู้ต่าง อ๋อครับ ๆ ครับผมผมก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ครับท่านครับขอบพระ ขอบคุ คุณ ณ ครับผมต่อไป ดีครับ ครับ สวัสดีค่ะ พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันของเราทั้งประเทศ จ้ะมาเต็มแล้วเอาแล้วดิฉันนางพรหมมาศค่ะ จ้ะ ประสบการณ์ชีวิต ตอนนี้ก็อายุเกือบ80 แล้ว ครับ ไม่เคยเห็นประเทศชาติของเราอยู่ในระดับที่ต่ำศูนย์ถึงขนาดนี้ พวกเราต่อสู้ในชีวิตกันมาล้มลุกคลุกคลานทุกรัฐบาล มีรัฐบาลที่ทำให้ประชาชนรวยมาก แล้วเราก็มาเจอรัฐบาลที่ทำให้ประชาชนจนมาก แล้วเราทุกข์ยากลำบากเหลือเกินค่ะ เห็นแล้วน่าเวทนา จ้ะ ทุกคนดิ้นรนต่อสู้ ก็บอกป้ามาศเราจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน ก็คงนานเท่าที่เขาอยู่นั่นแหละลูก จ้ะ ทุกคนเกิดมาต่อสู้ แต่เราไม่คิดว่าเราจะมาต่อสู้กับสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นขึ้นในประเทศไทยของเรา ขณะที่ประเทศไทยของเรานี่เป็นผู้นำศาสนาของโลกที่เขายกเป็นหนึ่ง แต่ประเทศของเรากลับกลายเป็นทำอะไรที่ผิดเพี้ยนไปหมด เมื่อก่อนนี้เรายังเคยมีความหวังนะคะว่า ปลายอุโมงค์เนี่ยมีแสงรีริบที่เรามองเห็นเราจะต้องไปให้ถึงตรงนั้น ครับ บัดนี้ปลายอุโมงค์ก็ไม่เหลือให้เราเห็นแล้วมันมืดเหลือเกิน จ้ะ และความศรัทธาของประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็ไม่อยากคบแล้ว ครับ ก็บอกขนาดเธออยู่ในประเทศด้วยกันเธอยังห้ามหันกันเลย และถ้าฉันมาลงทุนน่ะเธอไม่หันฉันตายเหรอเขาก็เลยที่ประมาทไปนะคะ แถว ครับ แถวแถวเสาชิงช้าเมื่อวานนี้ก็ไปมาแถวนู้นนะเมื่อก่อนนี้เขาจะมีร้านมีรวงใช่ไหมคะเปิด ครับ ระดมสว่างไสวัยพระเช่าพระองค์ใหญ่ๆผ้าป่งผ้าป่าอะไรมีไปเมื่อวานนี้ปิดหมดทุกร้าน ฝนตก ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่
ไม่มีค่ะ ไม่มีอ๋อ ไม่มีคนมาซื้อ ครับ ไม่มีคนที่จะคิดทำบุญ ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้สมัยที่รัฐบาลทำให้รวยอะเราก็มีแบงค์ร้อยติดเอาป่าใช่ไหม เดี๋ยวนี้ คะ ครับ อย่างนี้แบงค์20 ยกแล้วยกอีกจะเหลือกลับบ้านเท่าไหร่วะ อ๋อ เอาทำบุญพอเราอยู่รอด ครับ บุญอยู่ด้วยก็แล้วกัน ครับ และดิฉันก็อยากจะมาคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า เวลานี้ประชาชนอีก40 กว่าล้านคนเนี่ย ครับ กำลังจะรับชะตากรรมอีกอย่างแสนสาหัส ครับ คือหนึ่งเขาจะให้บัตรทองนี่นะคะ โอ้เดี๋ยวจะเลือกแต่คนอื่นจะไม่ได้พูดจากคุณแม่จ๋า อ่า เดี๋ยวคุณแม่ถ้าคุณแม่ไล่คนเดียวแล้วก็หมดเวลารายการ ขอขอบคุณค่ะ ยกยอดไว้ก่อนนะจ๊ะจ้า ค่ะ ขอบพระคุณจ้าท่านต่อไปจ้าท่านต่อไป สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจมันก็อย่างที่ป้ามาศพูดนะคะ ไม่มีไม่ดีขึ้นเลย จ้า ลูกชายรับเหมาอยู่นะคะ ตอนนี้งานหดหายหมดเลย หมดเลยเหรอจ๊ะ ค่ะ แล้วก็ลูกน้องก็จ้างไว้ไม่ไหวก็ต้องออก ให้ออกไป ค่ะ ก็ลำบากอะค่ะ จ้าได้จ้ะข้างหลังผมได้อีกสัก2 ท่านนะครับ สั้นๆ ขอสัก สวัสดี 2 ท่าน ค่ะ มีไหมครับท่านไหนอยากพูด ไปเอ็มโดนกระชับพื้นที่บ่อยแล้วเอ็มแย่มากเลยจ้ะ จ้า แต่ก่อนเคยกินหมูกินไข่ปลาทูปลากระป๋องตอนนี้กินไข่บุบนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ ไม่เอาอะไรมากมายหรอกแค่นี้แหละค่ะ จ้า ค่ะ ดิฉันอรชดาทองกระจ่างค่ะ จ้า ก็ลูกเป็นแม่ค้านะคะ เมื่อก่อนนี้ก็ลูกก็หาเลี้ยงตัวเองได้และส่งลูกได้ แล้วก็ณมาวันนี้ค้าขายก็ไม่ค่อยจะดีค่ะ ก็ดิฉันก็อายุมากแล้วนะคะ ก็ดิฉันก็ต้องไปบ้านนอกก็ต้องไปเก็บผักบุ้งบ้านนอกอะค่ะมารับประทานที่นี่นะคะ แล้วก็ดิฉันก็นั่งรถไฟกลับมา แล้วก็มีแม่ค้าอยู่คนหนึ่งอยู่ในตู้ แล้วเขาก็บอกว่าเขาประกาศว่าเมื่อก่อนเนี้ยต้องเศรษฐกิจดีต้องดูรัฐบาลไหน ที่ว่าเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าลูกเขาว่าเคยขอตังค์ไปซื้อของเล่นเป็นพันๆเขาโยนให้เลยเขายื่นให้เลยณตอนนี้เขาบอกว่าลูกเขามาซื้อของเล่นเขาบอกว่า20 บาทเองไปให้ไกลๆเลยขนาดจะซื้อกับข้าวกินยังไม่มีเลย เองจะมาซื้อของเล่นได้อย่างไร โดยสรุปที่ฟังมาทั้งหมดในพื้นที่บางนาแย่ ครับ แย่เหลือเกินนะครับ คือทุกท่านไม่หลากหลายอาชีพที่มากันในวันนี้นะครับ ครับ แล้วก็ฟังดูก็ต้องประคองอย่างเดียว ใช่ครับ ท่านมองยังไงในช่วงแบบนี้ท่านว่าทางแก้ที่ดีที่สุดของเราในช่วงเวลานี้นี่คืออะไรกันบ้างครับ คือทางแก้เนี่ยเหมือนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตั้งแต่ต้นว่าเราคงแก้อะไรลำบาก เพราะว่าการที่จะแก้เนี่ยแก้ยากอะ ครับ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้เกิดจาก มันไม่ได้เกิดจากเรา มันไม่ได้เกิดจากพวกเรา ไม่ใช่เราไม่ขยัน มัน ไใช่ เกิด ไม่ จากการบริหารจัดการ อ่า ที่มันไม่มีคุณภาพใช่ไหมครับ ครับ การบริหารจัดการไม่มีคุณภาพ ก็จะต้องแก้ให้มัน ถูกจุด ให้ดี แก้ให้ถูกจุดทำยังไง เราก็รู้กัน ใช่ อ ไหม ยู่แล้ว เราก็รู้กันอยู่ว่าเราต้องอดทน อดทนรอให้ทุกอย่างมันอยู่ในระบบที่มันเป็นความถูกต้องและสมบูรณ์ คงทำอะไรไม่ได้นอกจากให้กำลังใจงั้นผม ครับ ฝากแบบนี้ตอนจบคุณผู้ชมครับ ให้ท่านตัวแทนชาวบางนาแล้วกันให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั่วประเทศในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยครับท่านครับเชิญครับ ครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้ครับกับทุกท่านร่วมกันต่อสู้ร่วมกันอดทน เพื่อที่จะฟันฝ่าวิกฤต อุปสรรคปัญหาทางเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนไปได้นะครับ เราก็ต้องยืนอยู่เคียงข้างกันไปนะครับ ร่วมกันทำร่วมแรงร่วมใจกันไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราคงจะได้เห็นแสงสว่างที่มันส่องลงมาจากปลายอุโมงค์มาถึงพวกเราก็จะได้อยู่ดีกินดี มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ ครับผมคุณผู้ชมครับนี่แหละครับ เรื่องราวทั้งหมดครับเรื่องปากท้องครับจากอดีตผู้สมัครสกสขและพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตบางนาครับขอบพระคุณทุกท่านครับลาไปพร้อมกันตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ